สวัสดีครับวันนี้จะมาแนะนำตัวโปรแกรมที่เราใช้สอนที่โรงเรียนนะครับอีกรอบหนึ่งนะครับโปรแกรมใหม่ที่เราจะใช้สอนที่โรงเรียนณตอนนี้นะครับเป็นโปรแกรมที่ชื่อว่า Matrico นะฮะตอนแรกผมก็ตั้งใจว่าจะสอน Matrico แค่นักเรียนเก่านะครับแต่ก็มีความต้องการของนักเรียนที่อยากเรียนตั้งแต่ beginner เลยเพราะนั้นก็จะมีคลาส Matrico เป็นคลาสเต็มเหมือนคลาส Rhino กราฟ เลยนะครับ นะทีนี้เดี๋ยวจะมาดูว่า2ตัวเนี่ยแตกต่างกันยังไงจริงๆแล้วเนี่ยทั้ง2ตัวเป็น Plug-in บน Rhino นะครับคือ Rhino เนี่ยเป็นโปรแกรมเบสนะครับเป็นโปรแกรมเบสเลยก็คือเป็นโปรแกรมที่ใช้สร้าง 3D Model อะไรต่างๆนะครับ Rhino เนี่ยให้ใครก็ได้ที่สามารถเขียนสกริปต์โปรแกรมมีดัตตาเบสของตัวเองเขียน Plug-in ก็คือรายละเอียดพิเศษอะมารองรับในการทำงานได้ นะคะRhino นะครับอืม Rhino กับตัว Grasshopper Go ที่เราสอนนะคะจุดประสงค์หลักที่ผมใช้ Rhino Grasshopper Go ในการสอนก็คือว่าราคา license มันไม่สูงนะครับนักเรียนที่เรียนจบแล้วเนี่ยสามารถที่จะไปลงทุนซื้อ license ประมาณ20,000ถึง30,000นะครับประมาณ30,000กว่าบาทนะ Plug-in Jewelry เนี่ยถูกมากนะครับประมาณ10ถึง50เหรียญบน Windows และบน Mac นะฮะ ราคา license มันไม่สูงเกินไปนะครับเรียนจบปุ๊บเนี่ยธุรกิจขนาดเล็กก็จะมีโอกาสที่จะมีซอฟต์แวร์ของตัวเองที่ใช้งานได้เลยนะฮะดีไซเนอร์ Freelancer แบรนด์ต่างๆที่อยากทำงานร่วมสมัยแบรนด์ต่างๆก็สามารถซื้อแล้วก็ลงทุนนะครับสร้างทีมของตัวเองได้ในราคาต้นทุนที่ไม่สูงจนเกินไปนะฮะมีคำสั่งในการสร้างโมเดลมีคำสั่งในการสร้างเจมและจิวเวลรี่ทุกๆอย่างเพียงพอในการใช้งานเลย นะครับจริงๆอะ Rhino Guard Go เนี่ยดีอยู่แล้วนะครับผมใช้งานตัวเนี้ยเป็นหลักอยู่แล้วดีอยู่แล้วนะคือเวลาผมจะใช้งานตัวเนี้ยเอ่อโดยส่วนใหญ่คือเป็นงานตัวเองอะนะครับแต่ถ้าเกิดเป็นงานลูกค้าเนี่ย detail ต้องครบเพราะว่า Rhino Guard Go เนี่ยมันแก้ไขแบบ Rhino คือแก้ไขแบบ History Base นะผ่านการตัดอะไรต่างๆเนี่ยก็จะแก้ไขยากกว่าแล้ว เพราะนั้นเราต้องวางแผนงานต้องสรุปแบบทำเทคนิคต่างๆให้มันชัดเจนก่อนที่จะเริ่มทำงานนะครับแต่ขณะเดียวกันเขาจะมีคำสั่งพวกการเก็บข้อมูลการแบ็กอัปการทำจ็อบแบ็กต่างๆให้เพียงพอในการใช้งานเลยครับนะทำงานได้ทั้ง Windows ทั้ง Mac ได้ทั้ง2 device เลยสบายๆนะครับอันเนี้ยเหมาะมากๆเลยนะครับกับเอ่อนักเรียนนะครับผู้ประกอบการที่มาเรียนแล้วเนี่ยเน้นเลยว่าอยากจะมีซอฟต์แวร์ของตัวเองที่ถูกลิขสิทธิ์ นะที่สามารถซื้อ license มาใช้งานได้เองไรเงี้ยในอนาคตงานของตัวเองเนี่ยไม่ได้แบบแก้ไขตลอดเวลาไม่ได้แบบลูกค้ามาแล้วก็จี้แก้ตลอดเวลาแบบเนี้ยนะคือมีการวางแผนงานมาแล้วหรือว่าดีไซเนอร์นะครับเหมือนผมดีไซเนอร์ที่เรามีแบรนด์ของเราตัวเราเองแล้วนะเรามีไอเดียของเราแล้วนะไม่จำเป็นต้องทำอะไรแบบนั้นมากนะจริงๆแล้ว Rhino Graphical ดีมากนะครับเบาแล้วก็เป็น Rhino เพียวๆนะครับซึ่งหมายถึงว่ามันก็จะไม่มีปลั๊กอินเชื่อมต่อมากนักทำให้งานมันก็ไม่ค่อย Error นะครับโปรแกรมก็เบาไม่ต้องหนักมากเครื่องก็ไม่ต้องสเปกสูงมากถ้าเน้นทำโมเดล นั่นคือข้อดีมากๆนะครับนะข้อเสียก็จะมีอยู่เคสประมาณว่าถ้าต้องการแก้ไขมากๆบ่อยๆอย่างเงี้ยบางทีก็ต้องมีการ store ข้อมูลเก็บข้อมูลเตรียมไว้เพื่อแก้ไขนะส่วน GrabFoodGo ดีมากๆเลยนะครับจริงๆแล้วเนี่ยผมอะเป็นเมมเบอร์เขานะก็จ่ายเงินให้เขานะเนี่ยเดือนหนึ่งก็3เหรียญ10เหรียญแล้วแต่เลยครับแล้วแต่ช่วงครับจริงๆแล้วทุกคนสามารถจ่ายให้เขาแค่เดือนละ3เหรียญนะครับประมาณสัก100กว่าบาท เราก็จะได้อัปเดตทุกเดือนไปนะครับอัปเดตไปเรื่อยๆได้เลยนะ in case ว่าเราอยากจะได้ตัวอัปเดตตลอดเวลาแต่ครั้งหนึ่งความจริงเราไม่ต้องนะครับซื้อสักครั้งเดียวแล้วก็ใช้ยาวๆได้เลยนะตัวอัปเดตมันก็เนื่องจากว่าเขาแบบพยายามสร้างคอมมิวนิตีอะแล้วก็ให้คนแบบจ่ายบ่อยๆ Subscription น่ะเพราะนั้นก็เลยพยายามอัปเดตทุกเดือนเท่านั้นเองนะส่วนเราอะจริงๆซื้อครั้งเดียวใช้งานยาวเลยนะใช้ได้เลย โอเคไหมครับนี่คือ Rhino Grasshopper Go นะส่วน Plugin ตัวใหม่ที่เราซื้อมาใช้สอนนะครับก็คือตัว Matrix Go นะครับถามว่า Matrix Go มันดียังไงมันต่างยังไงนะครับอันดับแรกก่อนเลยนะครับ Matrix Go เนี่ยที่เราต้องซื้อมาใช้เพราะว่า
บางทีนักเรียนไปสมัครงานนักเรียนที่เรียนมาเพื่อไปทำงานต่อสมัครงานบริษัทจิวเวลรี่หลายบริษัทมากในประเทศไทยเนี่ยใช้ Matrix Go นะบางที UI ไม่แมตช์กัน Rhino บางทีเขาไม่มี Rhino หรือบางที Rhino มันต้องมีอยู่แล้วแต่บางที UI ไม่แมตช์กันการทำงานกับกลุ่มไปด้วยกันไม่ได้นี่อันที่1นะครับอันที่2คืองานกMatrix Go เนี่ยดีมากนะครับในการทำงานที่สามารถแก้ไขได้ถ้าเราทำคล่องๆเราสามารถตัดเจาะเก็บตัวตัดเจาะเอาไว้เปลี่ยนเพชรปรับขนาดเพชรได้ด้วยคือเป็นงานที่แบบเก็บตัวต้นฉบับเพื่อแก้ไขได้ดีมากๆอะนะดีๆแบบ100%เลยนะครับเพราะนั้นมันจะเหมาะมากๆเลย Matrix Go กับผู้ประกอบการนะครับหรือว่านักออกแบบที่ต้องไปทำงานที่มีตัว Plug-in ของเขาที่มีซอฟต์แวร์ของเขานะครับอันที่1นะอันที่2คือเหมาะกับงานพวกเจมส์หรือจิวเวลรี่ที่มันเป็น Full Setting จริงๆที่มีการตัดเจาะเปลี่ยนพลอยเปลี่ยนหนำเตยบ่อยๆเปลี่ยนตำแหน่งเปลี่ยนขนาดอะไรบ่อยๆอย่างเงี้ยงานไฟล์จิวเวลรี่อย่างเงี้ยเหมาะกับ Matrix Go มากนะครับเปลี่ยนได้เปลี่ยนได้ตลอดเวลาคือถ้าเราต้องแก้ไขตลอดเวลาเหมาะกับคนที่เขาเรียกว่าทำแบบคล้ายกับเคาน์เตอร์สเกตอะฮะก็คือทำงานอยู่หน้าร้านเพื่อเจอลูกค้าออกมาทำงานให้เขาดูปุ๊บเขามานั่งอ๋อโอเคแล้วขอพลอยใหญ่ขึ้นยกสูงขึ้นอะไรอย่างเงี้ยคือสามารถ customize แบบเนี้ยได้จากแบบที่เราเตรียมไว้แล้วเนี่ยมันเหมาะกับงานของตัว Matrix Go มากๆเลยนะสิ่งที่ Matrix Go เนี่ยแตกต่างจากตัว Rhino Grasshopper Go หรือ Plug-in Jewelry อื่นๆมีอยู่หลักๆแค่เรื่องเดียวคือ Parametric นะหลักๆเป็นเรื่องเดียวนอกจาก UI ความสะดวกสบายแล้วก็คำสั่งของ Matrix แล้วนะครับหลักๆที่แตกต่างชัดเจนคือมีเรื่องของแค่มันเป็น Full Parametric ช่วยเราแก้ไขได้ดีมากๆนั่นเองเดี๋ยวผมให้ดูง่ายๆนะครับว่า Full Parametric คืออะไรนะครับสมมุตินะครับผมเลือกจากแบบที่เขามีแล้วกันนะครับให้เห็นภาพชัดๆเนี่ยอืมตัวนี้เป็นดัตเตอร์เบสที่ Matrix Go ทำไว้แล้วเห็นไหม สังเกตนะครับนี่คือดัตเตอร์เบสนะครับทำเก็บไว้แล้วสังเกตข้างๆเนี่ยก็คือเรียกว่าตัว Dynamic นะหรือว่า Parametric Command นะครับเนี่ยตัวเนี้ยเห็นไหมตัวนี้มันดียังไงนะครับก็คือว่าเวลาทำงานเสร็จเนี่ยทำเสร็จปุ๊บลูกค้าเดินมาที่โต๊ะมานั่งมาดูแบบมาตรวจแบบมาตรวจเสร็จลูกค้าบอกว่าอืม สวยแล้วพลอยเยอะไปเอาพลอยออกหน่อยได้ไหมพลอยด้านข้างเยอะไปอยากได้สัก5เม็ดได้ไหมสมมุตินะคะอย่างงี้น่ะถ้าเราทำด้วย Rhino Matrix นะครับแล้วไม่ได้จัดการทำ Job Back ไว้นะวิธีการคือลบเอาผิวคืนกลับมาสร้างใหม่สร้างคัตเตอร์เจาะรูนะทำอย่างงั้นเลยถ้าเจาะไปแล้วไม่พอใจก็ทำใหม่อีกรอบหนึ่งแบบเนี้ยไปเรื่อยๆนะซึ่งขนาดถ้าเป็นตัว Full Parametric แบบ Matrix Go คือผมก็แค่เลือกเขานะเลือกตัวกลุ่มของพลอยนะครับซึ่งมันก็คือ Geomon Curve นะ Edit เห็นไหมก็จะโชว์ Parametric เก่าๆคืนกลับมานะผมก็สามารถที่จะกดที่จุดเนี่ยแล้วยกขึ้นไปนะย้ายขึ้นไปแบบเนี้ยเห็นไหมทุกคนสังเกตนะครับมันไม่ได้ย้ายแค่เจมส์นะครับมันจะย้ายเจมส์ย้ายตัวตัดย้ายหนำเตยย้าย Channel Builder ย้ายเจมส์ Cutter ข้างล่างตามขึ้นไปด้วยเลยเห็นไหมตามขึ้นไปด้วยเลยเนี่ยคือ Full Parametric เห็นไหมครับย้ายอย่างงี้เลยเพราะฉะนั้นมันจะเหมาะกับลูกค้าที่แบบทำงานประเภทอย่างเงี้ย นะร้านจิวเวลรีที่แบบทำงานแบบให้ลูกค้าแล้วลูกค้าเข้ามาแล้วนะแก้แบบตรวจแบบอย่างเงี้ยจะเหมาะนะครับแต่จริงๆแล้วเนี่ยไม่ใช่เป็นวิธีการทำงานที่ถูกต้องสำหรับงานที่เป็น Product Design นะครับ Product Design หรือว่า Jewelry Design ที่ทำงานจริงๆแล้วเนี่ยแบบต้องจบก่อนดีเทลต้องชัดเจนก่อนเราถึงเริ่มทำงานเพราะฉะนั้นถ้าเกิดว่าแบบดีไซน์ทั่วๆไปเนี่ย สำหรับผมนะครับผมก็แบบขอคุยกันเรียบร้อยวาดสเกตเรียบร้อยจบแบบแล้วทำเลยแบบเนี้ยครับถ้าทำแบบนี้ไปเรื่อยๆนะครับงานมันจะไม่จบนะครับ Freelance เนี่ยจะทำงานลำบากมากนะครับเหมาะกับเหมาะกับแบบโรงงานใหญ่อะที่เขาทำงานแพงๆอะแล้วเขาไม่มากับการเซอร์วิซแบบนี้เพราะว่าเขาชัดตรงอื่นไปแล้วอย่างเงี้ยได้ เห็นไหมครับสมมุติว่าผมทำไปแล้วลูกค้าบอกว่าโอเคแล้วล่ะแต่ว่าเพชรเล็กไปเห็นไหมถ้าเป็น Pneumatic ก็สามารถเปลี่ยนเพชรให้ใหญ่ขึ้นเปลี่ยนเพชรให้ใหญ่ขึ้นโดยที่แบบตัวเจาะรู Channel ก็จะขยายตามไปด้วยนะอย่างเงี้ยครับเห็นไหมนี่คือสิ่งที่ Pneumatic ทำให้เราได้เลยนะครับผมสามารถที่จะแบบ
มันโค้งไปนะขอเปลี่ยนเชฟให้กลายเป็นตรงๆหน่อยได้ไหมกดเลือก Edit นะครับเปลี่ยนเชฟให้เป็นเชฟตรงนะก็เลือกตรงนี้นะครับโพรไฟล์นะแล้วก็เปลี่ยนให้เป็นหน้าตัดตรงแบบเนี้ยก็ได้นะครับเห็นไหมเชฟก็จะเปลี่ยนเลยเห็นไหม Point Center ลองเปลี่ยนหน่อยไม่เอากลมแล้วเปลี่ยน Point Center เปลี่ยนตัว Gem on Ring Rail นะครับจากกลมให้กลายเป็น Marquee หรือว่าอื่นๆเห็นไหมครับผมเปลี่ยนได้เลยเห็นไหมเปลี่ยนได้เลยทำงานแล้วก็เปลี่ยนได้เลยแบบเนี้ยเราก็สามารถทำงานให้ลูกค้าดูได้ลูกค้าบอกว่า1กะรัตเคาะมาแล้วสมมุติว่า300,000แพงไปนะลดเพชรลงลดไซซ์ลงลดน้ำหนักลง อย่างเงี้ยเขาทำได้เลยครับนี่คือข้อดีมากๆของ Matrico นะครับคือไม่ได้ทำแค่เพชรอย่างเดียวปรับพวกนี้นะครับเขายังสามารถที่จะเอ่อเขาเรียกว่า real time แบบcalculator นะครับก็คือคล้ายๆกับเช็กน้ำหนักแบบอัตโนมัติได้เลยนะครับถ้าเกิดว่าผมเลือกแบบนี้นะครับแล้วผมก็ assign material ให้เขาไปเลยassign ตั้งแต่แรกๆเลยนะครับว่าตัวเนี้ยเป็น 18K สมมุติว่าผมเลือกแบบนี้นะผมใส่ 18K เนี่ยสีม่วงเนี่ยผมก็เลือกเหมือนกันนะผมก็ใส่ 18K เหมือนกันสมมุตินะครับพอเราทำงี้นะครับเราคลิกเข้าไปนะครับเราจะเห็นน้ำหนักอย่างงี้เลยเห็นไหมครับ real time เลยว่าอ๋อตอนนี้3กรัมนะ3.5กรัมนะหนักไหมหนักเพียงพอไหม2ชิ้นรวมกัน4.1กรัมนะครับเนี่ยเขาจะมีน้ำหนักทุกตัวนะครับอันนี้คือเป็นการเช็กน้ำหนักคร่าวๆนะครับจริงๆเขาจะมีคำสั่งในการเช็กน้ำหนักจริงๆด้วยนะครับรวมทั้งหมดยูเรียบูรีนให้เป็นก้อนเดียวกันแล้วเช็กน้ำหนักด้วยก็มีอันนี้คือแค่คร่าวๆว่าน้ำหนักยังไง อันเนี้ยสามารถทำแบบ real time เลยสมมุติแล้วกันนะครับทุกคนตัวนี้นะหนัก3.5กรัมลูกค้าบอกหนัก3.5กรัมทองกรัมละประมาณเกือบ2,000อาจจะแพงไปอยากให้บางกว่านี้ให้น้ำหนักมันน้อยกว่านี้เนี่ยเราก็สามารถเลือกโพรไฟล์แบบนี้นะครับกด edit เข้าไปนะครับเห็นไหมผมก็อันดับแรกลองลดความหนาดูซิว่าถ้าเราลดความหนาลงเห็นไหมครับน้ำหนักมันจะลดลงไหมอย่างเงี้ยครับเราเลือกงี้กดที่คำว่า edit นะครับ แล้วผมก็บีบ Catheter เข้าไปเนี่ยบีบเข้าไปอย่างงี้เนี่ยแล้วลอง Enter ดูเมื่อกี้3.5กรัมนะครับตอนนี้ถ้าเราทำไปปุ๊บก็จะเหลือ3.3กรัมอะไรอย่างเงี้ยครับคือเราจะเห็นภาพชัดเจนเลยว่าน้ำหนักมันเปลี่ยนณตอนนี้นะครับอันเนี้ยเรียกว่า Full Chromatic ลดเปลี่ยนได้โดยที่องค์ประกอบภายในของตัวงานไม่ได้หายไปนะครับนะครับ เราสามารถที่ผมบอกไปว่าMatrico เนี่ยมีข้อดีคือเป็น Full Parametric นะครับข้อดีที่สุดเลยนะครับสามารถสโตร์ข้อมูลและแก้ไขได้นะครับโดยหลักการคือโมเดลเป็นแบบ Non Destructive Model คือว่าเวลาเขาตัดไปแล้วเนี่ยเขาจะเก็บตัวนี้เอาไว้ด้วยเหมือนโปรแกรม TILCAD สมัยก่อนเราสามารถ Disboolean ยกเลิกกลับมาเพื่อจะกลับกลายเป็นแบบตัวเดิมได้เลยนะ นะครับเพียงแต่ว่ามันจะมีตัวตัดจริงนะครับไม่ได้แบบเหมือน Jewel Cat ที่ตัดจริงตัดหล่อนี่คือตัดจริงเลยแต่ว่าเก็บต้นฉบับเอาไว้เพื่อกลับมาแก้ไขได้ด้วยนะครับถ้าเราสังเกตนะครับตัวสีเทาๆตรงเนี้ยอันนี้คือต้นฉบับที่ผ่านกระบวนการทำไปแล้วแล้วก็เอาไว้เก็บไว้ก่อนคือยังไม่ได้ลบทิ้งนะยกตัวอย่างนะครับเช่นสมมุติว่า Swift 1เรียวเนี่ยผมตัดไปแล้วนะผมตัดไปแล้วตัดไปแล้วปุ๊บ ผมให้ไปก่อนนะสมมุติว่าตัวแหวนผมตัดไปแล้วนะตัดไปแล้วแต่ตอนนี้สมมุติว่าลูกค้าอยากดูว่าแล้วแบบที่ไม่ตัดเป็นยังไงเห็นไหมแบบที่ไม่ตัดเป็นยังไงนะครับจริงๆแล้วเนี่ยผมสามารถทำแบบนี้ได้นะครับเนี่ยผมก็ไปเลือกที่คำว่า Sweep 2 Reel ที่มันโดนตัดไปแล้วนะครับกดโชว์กลับคืนมาเนี่ยโชว์กลับคืนมาให้เห็นภาพได้นะคือเขาตัดไปนะแล้วก็เก็บต้นฉบับไว้ เห็นไหมเราก็สามารถเห็นภาพว่าอ๋อตัวก่อนตัดเป็นอย่างงี้นะเราจะเอาตัวก่อนตัดไปใช้งานไม่เอาตัวตัดแล้วกันเอาตัวก่อนตัดไปเช็กน้ำหนักดูว่าหนักกี่กรัมและตัวนี้ใช้ทำงานเลยแบบเนี้ยก็ได้นะครับเห็นไหมครับสีที่มันเป็นสีเทาๆไปเนี่ยคือเขา High Model ครับ High ไว้เป็นแบบ Auto High ครับแต่ว่า High แบบเหมือนเราทำซ้ำทำซ้ำตัวหนึ่งไปตัดแล้วทำซ้ำตัวหนึ่งเก็บไว้ High นะครับเราเลยเรียกมันว่า non destructive model คือไม่ตัดต้นฉบับเก็บต้นฉบับไปแก้ไขงานได้สิ่งเหล่านี้เป็นสิ่งที่ Matico ทำได้ดีมากๆนะฮะ Matico เหมาะมากเลยนะครับทุกคนกับงานที่เป็น
ลักษณะงานที่ต้องมีการแก้ไขและ modify ตลอด แต่ข้อเสียของเขานะครับคือเมื่อไหร่พอมันมีการแก้ไข modify ตลอดนะครับตัว Dynamic Command เนี่ยจะเยอะมากๆเลยเวลามันเยอะมากๆไฟล์มันจะหนักหน่วงมากๆทำงานก็จะหน่วงเพราะฉะนั้นต้องการสปีดเครื่องที่มันสูงมากๆเลยนะครับแรมก็เยอะหน่อยเพื่อให้เก็บข้อมูลได้เพราะว่าข้อมูลเดิมไม่ได้ลบไงครับนะฮะเก็บข้อมูลได้มีการลิงก์ข้อมูลถึงกันเพราะฉะนั้นการประมวลผลในการจัดการต้องเร็ว CPU ต้องแรงๆนะครับเนี่ยมันต้องการอะไรเหล่านั้นด้วยนะครับ พอจะนึกภาพออกนะครับ มีอยู่จุดเด่นจุดเดียวที่แตกต่างกันนะฮะดังนั้นเนี่ยบางทีนะครับคนที่ใช้ Matrix มาแล้วนะครับคนที่ใช้ Reno มาแล้วมาใช้ตัว Matrix Go บางทีมันอาจจะทำงานโดยที่ไม่ต้องเก็บ Parametric แบบนี้ก็ได้นะครับงานไม่จำเป็นต้องไปเก็บตั้งแต่ต้นก็ได้นะครับผมสามารถทำงานด้วย Reno สร้างแบบด้วย Reno ธรรมดาเลยครับก็ใช้แค่เรื่องของเจมเจาะรูแล้วก็เก็บแค่เรื่องของการเจาะรูไว้เฉยๆก็ได้นะคือไม่ต้องใช้คำสั่งของตัว Matrix Go ในการเก็บข้อมูลเลยก็ได้เพื่อให้งานมันเบาเร็วขึ้นในการทำงานได้นะครับนักเรียนที่เรียน Rhino ไปแล้วเนี่ยสามารถทำงานใน Rhino Grasshopper Go ใน Matrix Go เลยนะแค่ทิ้งเรื่องเจมเรื่องอะไรที่เราคิดว่าจะมีการแก้ไขก็ใช้ Matrix Go ไปเสียแค่นั้นเองก็ได้นะครับพอนึกภาพออกนะครับทุกคนก็คือเราใช้ Rhino ใน Matrix Go ได้เหมือนกันเลยสมบูรณ์เลย เพราะฉะนั้นนักเรียนที่ผ่านการเรียน Reno Grasshopper Go ไปแล้วนะครับง่ายมากเลยครับในการที่จะประยุกต์มาใช้งานตัว Matrix Go นะเพราะว่าเราจะมี Reno Base อยู่มากกว่า50%อยู่แล้วอะครับคือเราบางทีผมใช้ James และ Jewelry ใน Grasshopper Go ใน Matrix Go ในบางคำสั่งยังได้เลยนะครับแต่ส่วนใหญ่ก็ถ้าอะไรที่เป็น Parametric ก็จะพยายามเน้นใช้ของเขานะยกเว้นพวกPave On James On ฝั่งไข่ปลาที่ทำเร็วๆอะ Grasshopper Go ทำงานได้ดีกว่า นะครับอะไรเหล่านี้ที่ผมทำขึ้นมาทำคอร์สขึ้นมาเนี่ยหนึ่งก็คือเพื่อช่วยนักเรียนเก่าที่ทั้งนักเรียนเก่าและนักเรียนใหม่ที่มาเรียนแล้วต้องการสมัครทำงานนะเจ้าของร้านเพชรเจ้าของร้านทองหรือว่าคนที่สามารถที่จะ offer ซอฟต์แวร์มาก็มาเรียนเพื่อไปได้ซอฟต์แวร์ที่สามารถแก้ไขได้ อาส่วนนักเรียนที่เป็นดีไซเนอร์SME ขนาดเล็กบอกว่าเราอยากมีลายเส้นในราคาที่เหมาะสมนะครับงานเราก็ไม่ได้ full gem ก็ไม่ได้แก้ไขเยอะขนาดนี้ดีไซเนอร์แบบผมที่เป็นแบรนด์ดีไซน์ที่ทำงานจากแบบของตัวเองไว้ก็ไม่มีความจำเป็นต้องไปทำ Parametric อะไรแบบนี้มากมายนะ Rhino ทำงานได้เพียงพอดีและ flexible ที่สำคัญที่สุดคือเบา นะครับเรามีโปรแกรม2ตัวให้เลือกจริงๆมี CBAT ด้วยนะครับแล้วก็จริงๆมีคอร์ส Rhino คอร์ส Jewelry Design ด้วยนะครับแต่ว่า CBAT เนี่ยเดี๋ยวอีกสักประมาณเดือน2เดือนเนี่ยเดี๋ยวผมจะทำ CBAT ขึ้นมาใหม่จากตัว CBAT เวอร์ชันใหม่นะครับทำให้เราสามารถสร้างไอ้ตัวเฟสต่างๆเหมือน Gem และ Jewelry ได้ง่ายขึ้นนะครับก็ CBAT ก็จะเป็นตัวหนึ่งที่เหมาะในการทำ Free Form Jewelry พวกแบบ คล้ายๆกับ Art Nouveau อะครับพวกใบไม้ดอกไม้เยอะๆเหมาะกับซิบัตมากเลยนะครับเราจะแบ่งคอร์สเป็นเดือนๆไปนะครับทุกคนก็คือเดือนนี้ก็จะเป็น Matrix เดือนถัดไปก็จะเป็นขอโทษเดือนนี้เป็น Matrix Go เดือนถัดไปก็เป็น Rhino นะถ้าซิบัตสมบูรณ์ก็จะเป็นซิบัตตอนนี้เนี่ยก็จะเป็น Rhino กับ Matrix Go สลับเดือนกันไปนะครับผมมีคอร์สเริ่มต้นนะครับของตัว Magic Go ที่เป็นคลาสเต็มนะฮะตั้งแต่ beginner ถึงแต่เริ่มเขียนเส้นนะฮะจนถึงสร้างงานเลยนะครับผมจะเริ่มจากเอ่อราคาเท่ากับซอฟต์แวร์ปกตินะค่าเรียนเท่ากับตัว Rhino Graphical Go นะครับคือเรียน6วันและลองเช็กดูซิว่า6วันเนี่ยเพียงพอไหมนะครับนักเรียนได้ข้อมูลในการทำเจมส์และจิวเวลรี่จนจบแค่เจมส์และจิวเวลรี่แบบด้วย Magic Go เนี่ยเพียงพอไหมถ้าเพียงพอเนี่ยก็เราจะฟิกซ์ไว้ที่6วัน นะครับราคาเท่ากับ Rhino g a r d e n Go นะครับก็คือ 22,000 บาทนะครับก็จะเป็น Magic Go สลับ Rhino สลับ Magic Go ไปเรื่อยๆนะครับซึ่งคอร์สที่โรงเรียนก็จะ เดือนนี้จริงๆแล้วอะมีคอร์ส Magic Go ของเดือนกันยาแล้วนะครับพอดีว่ามีนักเรียนเก่าที่เขาจองมาเขาสนใจมาเขาติดต่อมาตั้งแต่ช่วงแรกๆนะครับติดต่อมาหลังบ้านเราก็เลยจัดกลุ่มก็เลยกลายเป็นว่าคอร์ส Magic Go ของเดือนกันยาเนี่ยเต็มแล้วนะครับเดือนกันยาเนี่ยผมจะมีสอนที่อื่นเพราะฉะนั้นเดือนกันยาเขาจะมีว่างแค่เสาร์อาทิตย์คอร์สก็จะเต็มแล้วของเดือนกันยานะครับของเดือนตุลาก็จะเป็นคอร์ส Rhino Grasshopper Go นะครับสำหรับคนที่สนใจใช้
แค่ Rhino Grasshopper Go ทำบริษัทที่ใช้มีซอฟต์แวร์ Rhino เป็นหลักอะไรอย่างเงี้ยครับก็อยู่ในช่วงเดือนตุลานะครับผมก็จะมีคอร์สไทยคอร์สภาษาอังกฤษนะครับก็คือในแต่ละเดือนก็จะมีทั้ง2อันเลยนะครับเพียงแต่ว่าเดือนกันยายนเนี่ยค่อนข้างจะยุ่งไปหน่อยก็เลยไม่สามารถจะจัด Magic เป็นคอร์สภาษาอังกฤษในเดือนกันยาได้นะครับแล้วผมก็จะจัดคอร์ส Magic อีกครั้งหนึ่งในเดือนพฤศจิกานะครับสลับเดือนไปเรื่อยๆนะครับสำหรับใครที่สนใจนะครับก็คือจองมาหลังบ้านได้เลยนะครับก็คือไม่ต้องรอประกาศก็ได้ถ้าสนใจก็จองมาก่อนแล้วเช็คว่าโอเคแล้วก็มัดจำจองไว้เลยแล้วก็จองไว้อย่างนั้นเลยครับพอถึงเดือนก็จะเปิดคลาสเลยนะครับแต่ว่าถ้าเกิดว่าใครบอกว่าเดี๋ยวรอให้ถึงเดือนแล้วค่อยสมัครก็ได้ครับอาจจะมีที่นั่งหรืออาจจะไม่มีที่นั่งนะที่นั่งอาจจะเต็มหรือว่าอาจจะมีที่นั่งว่างอะไรเงี้ยครับได้เลยนะครับก็รอได้รอดูตาม schedule นะครับผมว่าอัปเดต schedule ไป3เดือนแล้วนะตั้งแต่เดือนกันยาเดือนหน้านี้จนถึงเดือนพฤศจิกายนนะครับก็มีเวลาไว้ชัดเจนนะครับถ้าเกิดว่าใครสนใจทั้ง2คอร์สนะครับแล้วก็สนใจจะจองเวลามาเรียนด้วยกันในห้องเรียนก็ติดต่อมานะครับ อ่าอีกนิดหนึ่งนะครับนักเรียนที่มาเรียนที่นี่นะครับก็ผมจะเตรียมไว้ให้นะครับก็คือผมก็จะมี record วิดีโอไว้ให้นะครับสำหรับนักเรียนที่เรียนในห้องเรียนนะครับก็จะกลับไปทบทวนทุกวันได้ประมาณเป็น1ปีอะครับก็คือเรียนจบก็กลับไปทวนต่อได้เลยนะผมก็จะหา tutorial ไว้ให้ในการ exercise ของในแต่ละโปรแกรมนะครับว่าเราควรจะฝึกอะไรเพื่อที่กลับเรียนจบแล้วสามารถไปทบทวนได้ ต้องบอกก่อนนะครับผมไม่สามารถทำให้ทุกคนเก่งได้ในระยะเวลาสั้นๆแต่ผมสามารถที่การันตีได้ว่าผมจะให้ information กับทุกคนที่มาเรียนเพื่อจะเอาข้อมูลเหล่าเนี้ยไปฝึกนะครับทำงานต่อนะครับต้องทำงานต่อกับระบบนะครับลองฝึกใช้งานด้วยตัวเองลองพรินต์เองถ้าไม่อยากเข้าอยู่ในระบบนะครับทำอะไรต่างๆด้วยตัวเองเตรียมข้อมูลไว้ให้พร้อมเพื่อให้เราฝึกด้วยตัวเองได้นะครับ โอเคนะครับ ถ้ายังไงก็เดี๋ยวมีอัปเดตอะไรใหม่เดี๋ยวจะมาพูดให้ฟังนะครับ